Sí. Interview.เจอกันอีกแล้วนะครับซีเดอร์สวันนี้ผมมีความพิเศษมาฝากเหมือนเช่นเคยไม่ต้องพูดมากบอกได้เลยว่าวงดนตรีวงนี้น่าสนใจอาจจะหน้าใหม่สักนิดนึงแต่แนวเพลงเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนทีเดียวสวัสดีวงพริมครับสวัสดีครับแอบรู้มานิดนึงว่านักร้องนำก็ชื่อพริมใช่แสดงว่าตั้งชื่อวงตามพริมเลยเหรอฮะก็เหมือนเกิดจากที่พริมมันคนตั้งวงนี้ค่ะก็เลยพี่ๆก็เลยคิดว่าเอองั้นใช้ชื่อวงนี้เป็นชื่อวงพริมเลยดีกว่าคือให้เกียรติสุภาพสตรีที่เป็นนักร้องนำหรือว่าชอบความพริมอยู่แล้วนิดหน่อยจริงความจริงคำว่าพริมมันมีความหมายภาษาไทยในภาษาไทยแปลว่าอะไรฮะมันจะมันกลุ่มกลิ่นคำว่าพริมเพราอะค่ะพริมเพราพริมเพราจะแปลว่าเรียบร้อยแบบสวยตายแล้วเกินตัวนิดนึงไอ้สวยนี่พอได้นะฮะแต่เรียบร้อยนี่ดูไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะฮะเสื้อมาเอลลอยสุดๆโชว์ซิกแพคมากอ่ะที่มาที่ไปของวงพริมคืออะไรคือพริมเป็นคนก่อตั้งพริมบอกอธิบายนิดนึงก็คือเริ่มจากพริมอะค่ะที่เมื่อก่อนก็คือเล่นดนตรีคนเดียวร้องคนเดียวแต่วันนึงก็อยากจะมีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็พริมรู้จักกับทางพี่บอยมือกีตาร์อยู่แล้วก็บอกพี่บอยว่าเออพี่บอยลองหาแบรนด์ให้หน่อยซึ่งพี่บอยเขาก็มีแบรนด์ที่เขาเล่นอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็เลยจับกันมารวมตัวเป็นวงพริมแนะนำตัวนิดนึงสาวพริมร้องนำรู้จักอยู่แล้วฮะอีก4คนสมาชิกชายหนุ่มรอบๆบอยกีตาร์ครับผมครับก๊อฟเบสครับก๊อฟเบสฮะครับก้องคีย์บอร์ดก้องคีย์บอร์ดครับต้นกรองครับผมต้นกรองครับเป็น5บุคลากรจากสถาบันไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะเรียนด้วยกันที่ไหนครับก็จันเกษมครับผมจันเกษมอ๋อใกล้ๆนี่ราชภัฏจันเกษมครับผมก็เล่นดนตรีครับผมเล่นดนตรีด้วยกันตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยก็แสดงว่าฟอร์มวงกันมานานพอสมควรก็สักพักหนึ่งฮะแล้วซิงเกิลนี่เป็นซิงเกิลแรกหรือเปล่าหรือมีอยู่กี่ซิงเกิลแรกเลยครับอ๋อแต่เห็นแอบรู้มาว่าพริมนี่ประกวดมาหลายเวทีแล้วคว้ารางวัลมาเยอะแล้วครับก็มีบ้างค่ะก็มีที่ประกวดของมีฟ้าคอมเพทิชันก็ได้รางวัลรองชนะเลิศแล้วก็มังกี้ทาวน์แคดมี่ได้ชนะเลิศครับหลักๆ2รายการนี้ก็จะเป็นของทางแกรมมี่จ้ะอ๋อก็เลยสุดท้ายได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดใช่แล้วก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างเป็นทางการเป็นซิงเกิลแรกค่ะเพลงนี้เห็นมันชื่ออะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆอะไรสักอย่างวัยรุ่นน่าจะชอบใช่ชื่อซิงเกิลไม่มีใครพูดคำว่าเพื่อนได้เจ็บเท่าเธอคำว่าเพื่อนได้เจ็บเท่าเธอชื่อเพลงยาวมากยาวมากค่ะชื่อวงสั้นๆหน่อยชื่อเพลงยาวๆจำไม่ยากค่ะชื่อเพลงเอามาจากท่อนฮุกเลยค่ะครับไม่มีใครพูดคำว่าเพื่อนได้เจ็บเท่าเธอทำไมฮะพูดมันพูดคำว่าเพื่อนมันเจ็บยังไงอ่ะเพื่อนมันยืมตังไปหรือเพื่อนมันหักอกเราหรือว่าไงฮะก็ต้องเป็นฟิลหักอกอยู่แล้วค่ะก็เหมือนกับเนื้อหาของเพลงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเพื่อนกันแล้วก็มีคนหนึ่งที่คิดมากเกินกว่าเพื่อนพอคิดเกินไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเขาก็พอได้ยินคำว่าเพื่อนจากปากคนคนนั้นเขาก็เออเจ็บเลยอะแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดมันบอกไปก็ไม่ได้เสียเพื่อนอีกนี่เป็นประสบการณ์ตรงของใครหรือเปล่าเออในกลุ่มนี้จริงๆพี่ว่าเป็นประสบการณ์ของทุกๆคนพี่ว่าทุกๆคนไม่ใช่แค่พวกเราพี่ว่าทุกๆคนต้องมีโมเมนต์ที่แอบรักเพื่อนรักรุ่นพี่มันก็จะแทนกันได้เฮ้ยรักรุ่นพี่แก๊งนี้แล้วอ่ะเฮ้ยมีไหมประสบการณ์แบบนี้ไม่ครับนะฮะก็ใครใครแต่งให้แต่งกันเองหรือเปล่าครับก็จะเป็นพี่ปอกสิค่ะที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็แต่งเพลงครับผมอ่ะพอหอมปากหอมคอพูดถึงเนื้อหาเพลงขนาดนี้ขอสักท่อนได้ไหมไม่ต้องมีกีตาร์พริมโชว์แบบลูกคอเดียวๆเลยครับโอเคค่ะไม่มีใครพูดคำว่าเพื่อนที่เจ็บเท่าเธอเพิ่งรู้ว่าคำพูดทั่วไปเป็นบีบใจเท่าไรกลั้นน้ำตาไว้เห็นหรือเปล่าเพราะเมื่อเธอพูดมาว่าเพื่อนมันหมายถึงว่าเราได้แค่สนิทแค่คุ้นเคยไม่มีสิทธิ์รักเลยเจอว่าคนที่คิดมากกว่าจะเจ็บไหมโอ้โหต้องขึ้นลงๆแบบนี้ฟังแล้วทรมานคนร้องวันไหนเจ็บคอที่ตายแน่เลยเพลงนี้วันนี้ก็นิดหน่อยครับผมนะฮะก็ยากเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงพ็อปแต่ว่าก็มีลูกเล่นพอสมควรใช่นะครับผมอ่ะตอนนี้เพลงมีมิวสิกวิดีโออะไรหรือยังมีแล้วค่ะครับผมเราจะติดตามพริมแบนด์ได้ที่ไหนมีเล่นโชว์ยังไงไอจงไอจีต้องตามอะไรช่วยทำมาหากินนิดนึงนะครับพี่ซีครับน้องเจ็บคอครับเริ่มที่พี่บอยก็เป็น Facebook Fanpage ครับผมเป็น www.facebook.com/pimgmm ครับผมครับก็คือ PRIM พริมใช่แล้วก็ GMM ครับครับฮะดาวน์โหลดนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123-4224ครับแล้วก็ทาง iTunes ครับผมแล้วก็ KKBOX ครับครับ
เดี๋ยวจะเป็นทาง IG นะคะก็จะเป็นพริมจันทิพย์นะคะ PRIMJANTHIP ค่ะครับผมแล้วมิวสิควิดีโอแล้วฮะถ่ายทำเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยในยูทูบของเราจะมีทางใน YouTube แล้วเราก็จะมีหนังสั้นครับของเพลงนี้ด้วยค่ะโอ้โหมีหลายเวอร์ชันด้วยผมเดี๋ยวนี้เขาลงทุนนะมีเพลงนึงก็มีหนังสั้นเป็นเรื่องๆเลยเราอยากให้คนฟังผู้ชมก็อยากให้เข้าถึงเนื้อหาของเพลงได้มากที่สุดครับมันจะได้อินใช่นะฮะฝากผลงานนิดนึงฮะสุดท้ายแล้วก็ฝากซิงเกิลแรกของพวกเราลงพิมพ์ด้วยนะคะไม่มีใครพูดได้ไม่มีใครพูดคำว่าเพื่อนได้เจ็บเท่าเธอนะคะก็ขอฝากชาวซีด้วยนะคะขอให้เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนค่ะครับนะฮะชื่อเพลงมันยาวนักร้องนำอย่าพูดไม่ถูกเพราะฉะนั้นฟังกันเยอะๆแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณพิมพ์ครับขอบคุณค่ะ